สวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Want to T กับผมเจมส์วอร์มิเลียนตัวผมมักจะได้ยินอยู่เสมอๆว่า Dungeons and Dragons เล่นยังไงและนั่นก็คือที่มาของซีรีส์นี้ How to D&D แน่นอนว่ามันเป็นซีรีส์ดังนั้นทุกท่านคงเดากันได้ไม่ยากว่าเนื้อหาทั้งหมดเนี่ยมันคงไม่สามารถจบลงในคลิปเดียวได้คลิปนี้เนี่ยผมจะมาอธิบายถึงความรู้พื้นฐานในส่วนของability และ skill พร้อมทั้งยกตัวอย่างเพื่อความสนุกและความกระจ่างแต่ก่อนที่เราจะเริ่มกันเนี่ยมีส่วนหนึ่งที่ผมต้องอธิบายกันก่อนสักเล็กน้อยเพราะว่าการจะเล่น D&D เนี่ยมันประกอบไปด้วย2สิ่งก็คือ player และ GM Game Master ซึ่งใน D&D เนี่ยเราจะเรียก Game Master ว่า DM ซึ่งย่อมาจาก Dungeon Master โดยกฎพื้นฐานเนี่ยในส่วนของ ability และ skill ที่ผมจะพูดวันนี้มันเป็นสิ่งที่ทั้งตัว player แล้วก็ตัว Dungeon Master เนี่ยจะต้องรู้และเมื่อพูดถึงกฎเนี่ยกฎที่ผมจะยึดถือและอธิบายเนี่ยก็คือ Dungeons and Dragons เวอร์ชัน2024 ก่อนที่เราจะเริ่มกันเนี่ยผมต้องอธิบายถึงเวอร์ชันของ Dungeons and Dragons กันก่อนนะฮะเพราะว่า Dungeons and Dragons เนี่ยมีหลายเวอร์ชันมีการพัฒนาเวอร์ชันใหม่ๆขึ้นมาเรื่อยๆโดยที่เวอร์ชันใหม่ล่าสุดเนี่ยก็คือ2024ที่ผมจะใช้อธิบายนี้นะส่วนเวอร์ชันที่แล้วเนี่ยเขาเรียกกันว่า 5E นะ 5E หรือ 5th Edition ซึ่งบางทีเนี่ยเขาอาจจะเรียกว่า2014ซึ่งล้อกับเวอร์ชันล่าสุดเพราะว่าเวอร์ชันล่าสุดเนี่ยดันไม่เรียกว่า 6E ซะอย่างนั้นนะแต่มันดันเรียกว่า2024เพราะอย่างนั้นเนี่ยทุกท่านจะเห็นว่า 5E เนี่ยซึ่งก็คือ2014เนี่ยเล่นกันมาแล้วเป็น10ปีนะก่อนที่จะมาเปลี่ยนเวอร์ชันเป็น2024ที่มันเพิ่งจะออกดังนั้นจึงไม่น่าแปลกใจนะว่าทำไมคนส่วนใหญ่ณตอนนี้เนี่ยยังเล่น 5E กันอยู่ถ้าอย่างนั้นเนี่ยก็ต้องเป็นคำถามที่ว่าทำไมผมถึงอธิบายเวอร์ชัน2024แทน 5E เพราะว่าข้อที่1กฎโดยรวมแล้วเนี่ยมันก็ไม่ได้ต่างจาก 5E เท่าไหร่มันสามารถใช้ร่วมกันได้แล้วก็เล่นด้วยกันได้ข้อ2หากมองแค่ในเรื่องของกฎแล้วเนี่ยกฎของ2024เนี่ยได้รับการแก้ไขในส่วนที่ผู้เล่นเนี่ยบ่นกันมาตลอดเป็น10ปีนะโดยมันทำให้มันใช้ได้ง่ายขึ้นและจำได้ง่ายขึ้นและข้อ3อย่างสุดท้ายเนี่ยมีการทำกฎต่างๆเพิ่มเติมเข้ามาเพื่อช่วยให้ DM เนี่ยสามารถใช้อ้างอิงได้มากขึ้นดังนั้นแล้วเนี่ยในเมื่อทุกท่านเข้าใจกันในเรื่องของ Edition แล้วเนี่ยเราไปต่อกันเลยนะครับในเรื่องของ ability และ skill สิ่งแรกที่เราต้องรู้สำหรับคำถามว่าเราจะเล่น Dungeons and Dragons กันยังไงก็คือเราต้องรู้ก่อนว่าตัว D&D นั้นมันเป็น TTRPG ชนิดหนึ่งหรือก็คือสื่อชนิดหนึ่งซึ่งหากทุกท่านเนี่ยไม่รู้ว่า TRPG เนี่ยคืออะไรทุกท่านสามารถไปดูได้ในคลิปนี้เอาละถ้าอย่างนั้นเพื่อความเข้าใจในภาพรวมนะผมจะยกตัวอย่างสักหน่อยนะครับนี่คือเบรฟเป็นตัวละครของผู้เล่นคนหนึ่งเบรฟเป็นบาร์บาเรียนสุดป่าเถื่อนมีเรี่ยวแรงเยอะและฉลาดน้อยเบรฟนั้นออกเดินทางเพื่อที่จะพิสูจน์ความแข็งแกร่งของตัวเองเมื่อเบรฟได้เดินทางมาถึงหมู่บ้านแห่งหนึ่งตัว DM ก็ได้บรรยายว่าเบรฟได้เดินทางมาถึงหมู่บ้านชนบทแห่งหนึ่งเขามองเป็นรอบๆพบแต่ความสงบร่มเย็นเขาได้ยินเสียงของต้นข้าวที่ปลูกรอบๆกระทบกันเป็นทำนองอันไพเราะท่ามกลางความสงบนี้เบรฟได้ยินเสียงเอะอะดังมาจากอาคารเบื้องหน้าของเขาเบรฟอยากจะทำอะไรดีครับตัวผู้เล่นเบรฟก็ได้ถาม DM โดยใช้คำบรรยายว่าเบรฟมองไปข้างหน้าเราอยู่เบรฟก็เกิดสงสัยอยากจะรู้ว่าไอ้ตึกตรงหน้าเขาเนี่ยมันสูงกี่ชั้นกันแน่เนื่องจาก D&D นั้นเป็นเกมดังนั้นหากเราจะทำอะไรสักอย่างเนี่ยเราอาจจะต้องทำการทอยลูกเต๋าเพื่อเช็คดูว่าเขาทำสำเร็จหรือเปล่าอย่างในกรณีนี้เนี่ยแม้ว่าเบรฟจะฉลาดน้อยแต่เบรฟก็ยังเป็นคนอยู่แล้วก็มีลูกตาอยู่ถ้าอย่างนี้เนี่ยตัว DM ซึ่งเป็นผู้สรรสร้างเนื้อเรื่องและคอยบรรยายฉากต่างๆเนี่ยไม่จำเป็นต้องให้เบรฟเนี่ยทอยอะไร DM ก็เลยบรรยายต่อว่าเบรฟมองดูแล้วพบว่าอาคารข้างหน้าเขาเป็นอาคารไม้2ชั้นขนาดใหญ่พอสมควรหลังจากเขากวาดตาดูคิดว่านี่น่าจะเป็นอาคารที่ใหญ่ที่สุดในหมู่บ้านแล้วเบื้องหน้าของเขามีประตูไม้พร้อมกับป้ายที่เขียนว่า Welcome to Great Valley Inn Player เลยบรรยายต่อว่าเบรฟอยากจะปีนขึ้นหลังคาไปยืนตีอกคำรามอยู่ข้างบนหลังคาอะไรนะครับปีนขึ้นหลังคาไปคำรามอยู่บนนั้นครับ DM รู้สึกว่านี่มันคงจะไม่ง่ายมันก็แงนหน้ามองเขาจึงรีเควสให้เบรฟทอยลูกเต๋าเกม D&D นี้เราใช้การทอยลูกเต๋าเพื่อเช็คเวลาเราอยากทำอะไรสักอย่างเราใช้แต้มจากหน้าลูกเต๋าเนี่ยเป็นตัวกำหนดว่าเราจะทำสิ่งต่างๆได้ดีแค่ไหนโดยแต้มมากเนี่ยเท่ากับดีแล้วก็แต้มน้อยเนี่ยหมายความว่ามันไม่ดีลูกเต๋าที่ทุกท่านรู้จักกันอยู่แล้วเนี่ยมันคือลูกเต๋า6หน้าที่มีแต้ม 1-6 เราเนี่ยจะเรียกมันว่า D6 หากต้องการให้ทอย2ลูกเนี่ยเราจะเรียกว่า 2D6 3ลูกก็เรียกว่า 3D6 เป็นต้นเกมDungeons and Dragons นั้นใช้เต๋าหลายแบบหลายหน้าไม่ว่าจะเป็น
D4 D6 D8 D10 D12 D20 เป็นต้นแต่ถ้าว่าชนิดเต๋าที่เราจะทอยกันมากที่สุดก็คือ D20 นั่นเองกรณีนี้เนี่ยสมมุติให้ DM เนี่ยให้ทอยเด็ก DM ก็จะพูดว่าขอเด็กเช็คหน่อยครับเนื่องจากเป็นตึก2ชั้น DM จะคิดในใจว่าความยากคงกลางๆคิดว่าหากลูกเต๋า 1D20 เนี่ยทอยได้สัก10แต้มขึ้นไปเนี่ยน่าจะให้ผ่านหากเป็นตึก3ชั้นมันก็อาจจะยากขึ้นมาก็อาจจะเป็น15ขึ้นไปถึงจะให้ผ่านประมาณนี้เป็นต้นความยากในเกม D&D นี้เนี่ยเราจะเรียกกันว่า difficulty classes หรือเรามักจะใช้ตัวย่อกันว่า DC เอาล่ะมาพูดถึงตรงนี้ผมก็คงจะต้องพูดถึงอีกสิ่งหนึ่งนั่นก็คือ ability ใน D&D คืออะไร ability คือค่าพลังต่างๆที่บอกถึงลักษณะทางร่างกายโดยรวมของตัวละครเช่นความแข็งแกร่งความฉลาดเสน่ห์เป็นต้น ability ใน D&D มีอะไรบ้างนั่นหมายความว่าอย่างไรทุกท่านสามารถดูได้ในตารางนี้ที่ผมทำให้ได้เลยนะครับมีค่า ability เยอะและมีประโยชน์อะไรการมีค่า ability score เยอะก็หมายถึงเราเนี่ยมีความสามารถด้านนั้นเยอะเราเนี่ยก็ต้องทำบางสิ่งบางอย่างที่เกี่ยวข้องกับด้านนั้นเนี่ยได้ง่ายขึ้นนั่นเองโดยที่ค่า ability score นั้นเราจะไม่เอาไปใช้โดยตรงเราจะต้องเอามันไปแปลงเป็นค่า modify ซะก่อนโดยค่า modify เนี่ยมันมีความหมายว่าการดัดแปลงถ้าอย่างนั้นแล้วเนี่ยค่าอะไรล่ะที่เราดัดแปลงมันสิ่งนั้นก็คือแต้มที่เกิดจากการทอยเต๋านั่นเองหากเราต้องการรู้ว่าค่า ability score แต่ละค่ามีค่า modify เท่าไหร่ก็ให้คิดซะว่า10ก็คือบวกหรือลบ0ซึ่งเป็นค่าของคนปกติค่า modify จะเพิ่มขึ้นหรือลดลงทุกๆ2แต้มของค่า ability หรือถ้าไม่อย่างนั้นเนี่ยเราสามารถมานั่งเทียบดูได้ในตารางนี้ได้เลยนะครับอย่างกรณีนี้เนี่ย DM บอกให้ Brave ทอยเด็กเช็คตัว Brave เนี่ยเป็นสายกำลังอยู่แล้วนะถ้าอย่างนั้นตอนนี้เนี่ย Brave เนี่ยมีเด็ก13มีค่าเด็ก modify ซึ่งตอนนี้เนี่ยจะขอเรียกว่าเด็ก mod นะฮะก็คือบวก1การจะปีนตึกผ่านนั้นเบฟต้องทอยเต๋า 1D20 ให้ได้10แต้มขึ้นไปเบฟนั้นทอยได้9ซึ่งก็ไม่ผ่านแต่เบฟเนี่ยเป็นบาร์เบียนกล้ามโตมีค่าเด็กมอดอีกบวก1แต้มดังนั้นผลรวมจึงเป็น10แต้มพอดีเกมนี้ถ้าเราทอยได้เท่ากันกับค่า DC ที่ DM กำหนดไว้เนี่ยถือว่าผ่านนะครับ DM จึงบรรยายว่าตัวเบฟนั้นได้กระโดดขึ้นไปเหยียบคานชั้น1แล้วส่งตัวเขาขึ้นไปจับเสาที่ชั้น2กันหมุนตัวเวียงตัวขึ้นไปบนหลังคาได้อย่างง่ายตายแล้วคุณอยากทำอะไรต่อครับเพลเยอร์เลยบรรยายว่าหลังจากขึ้นมาบนหลังคาแล้วเบฟไปทำการตีอกแล้วก็ร้องคำรามออกมาหลังจากนั้นก็ปีนลงมาครับตัว DM ก็เลยบรรยายต่อนะว่าระหว่างที่เบฟตีอกตะโกนอยู่ฝนก็ตกลงมาเบฟที่ปีนหลังคากลับลงมาเนี่ยช่วยทอยเด็กเซฟด้วยครับในเกม Dungeons and Dragons นั้นประกอบไปด้วยการทอยลูกเต๋า2ชนิดคือการทอยเช็คและการทอยเซฟการทอยเช็คคือการทอยเต๋าเมื่อคุณพยายามทำบางสิ่งบางอย่างส่วนการทอยเซฟคือเมื่อบางสิ่งบางอย่างกระทำกับคุณอย่างในกรณีนี้เนี่ยเมื่อเขาปีนลงมาเนี่ยบางสิ่งเกิดขึ้นกับเขาซึ่งคือเขาลื่นนั่นเองดังนั้นเนี่ย DM ก็เลยให้เขาทอยเซฟนั่นเองเขาเนี่ยทอยได้9เท่าเดิมแต่ว่าตอนนี้เนี่ยฝนตกการปีนก็เลยยากขึ้น DM ก็เลยตัดสินใจให้ค่า DC เนี่ยเป็น13ดังนั้นเบฟก็เลยลื่นตกลงมาขณะปีนลงการที่เบฟตกลงมาเนี่ยเขาไม่ได้เป็นผู้เลือกกระทำครับแต่เป็นผู้ถูกกระทำดังนั้นเนี่ยเบฟก็เลยต้องทอยคอนเซฟตัว DM เนี่ยกำหนดในใจไว้นะให้คอนเซฟ DC เนี่ยเป็น7แต่ว่า Brave นั้นซวยนะทอยได้3หากแต่ว่า Brave เนี่ยมีค่าคอนมอดอยู่บวก2ทำให้แต้มทั้งหมดเนี่ยคือ5แต้มซึ่งก็ไม่แย่ซะทีเดียวห่างจาก7ไม่มากจากเดิมเนี่ยตัว DM กำหนดให้ Brave เนี่ยโดนดาเมจ4เมื่อทอยไม่ผ่านเลยตัดสินใจให้ Brave เนี่ยโดนดาเมจแค่2แทนโดยบรรยายว่า Brave นั้นได้ลื่นตกลงมาจากบ้านหลังกระแทกพื้นแต่เนื่องจากเขาปีนลงมาได้ประมาณ1ชั้นแล้วเนี่ยมันจึงทำให้เขาได้รับบาดเจ็บแค่นิดหน่อยประมาณ2ดาเมจทุกท่านจะเห็นว่าเกมนี้เนี่ยไม่ได้มีแค่ผ่านหรือไม่ผ่านไม่ได้มีแค่ขาวหรือดำมันยังมีสีเทาอย่างใช่แต่แล้วก็ไม่และอีกด้วยจริงๆแล้วเกม Dungeons and Dragons นั้นยังมีสิ่งที่เรียกว่าสกิลที่เป็นส่วนที่ละเอียดและเฉพาะเจาะจงต่อสถานการณ์ต่างๆมากกว่า ability เราเนี่ยจะใช้ ability check หรือ save เนี่ยในกรณีที่ 1. ไม่มีสกิลที่เหมาะสมต่อการใช้ทอยในเหตุการณ์นั้นๆ 2. มีการเขียนเฉพาะเจาะจงให้ทอยด้วยค่า ability นั้นๆแต่ว่าก่อนที่จะไปถึงเรื่องของสกิลกันเรามาดูเบฟคุงที่ได้รับการบาดเจ็บกันต่อดีกว่านะครับเบฟได้รับบาดเจ็บจึงตัดสินใจที่จะ
เดินเข้าไปในอาคารเพื่อพักผ่อนซะหน่อยแต่ทันใดนั้นเองเบรฟก็ได้พบกับเพลเยอร์คนที่2ทอมนั่นเองทอมเนี่ยเป็นอาชีพซอสเซอร์ตัวเขาเนี่ยได้เป็นนักเวทพเนจรค่ำไหนนอนนั่นเขาเดินทางผ่านมาเงินขาดมือก็เลยรับจ้างทำงานเบ็ดเตล็ดอยู่ในหมู่บ้านเขาเนี่ยได้รับเควสจากหมู่บ้านให้ไปช่วยป้อนอาหารให้พวกเอ็กบาร์กพาพวกมันอาบน้ำจากนั้นก็ให้พากลับเข้าครอกนอนเขาเดินออกมาเห็นเบฟเดินมาพอดีก็เลยชวนให้เบฟไปทำเควสด้วยกัน DM ก็ได้บรรยายต่อว่าเมื่อพวกคุณเดินมาถึงฟาร์มแห่งหนึ่งที่เป็นเป้าหมายของพวกคุณเห็นฟาร์มเนี่ยล้อมไปด้วยรั้วไม้ขนาดครึ่งตัวคนฟาร์มขนาดใหญ่นี้เต็มไปด้วยทุ่งข้าวบาเล่สีเหลืองอลามที่ลำต้นสูงเลยหัวของพวกคุณไปอีกแต่ถึงกระนั้นเนี่ยพวกคุณที่ยืนอยู่หน้าทางเข้าฟาร์มเนี่ยก็ยังมองไม่เห็นแอ็กบาร์กสักตัวหรือใครสักคนเลยพวกคุณอยากทำยังไงดีครับเราควรที่จะนั่งรอพวกเขาไหมข้าว่าเราควรที่จะเริ่มงานเลยดีกว่านะฝนตกอยู่อย่างนี้เนี่ยถึงแม้ว่าจะอาบน้ำให้สัตว์ไม่ได้แต่การต้อนพวกมันเข้าคอกก็น่าจะง่ายขึ้นนะเพราะสัตว์คงไม่ชอบตากฝนหรอกเบฟได้ยินดังนั้นก็เลยหันไปถาม DM ว่าพอจะหาร่องรอยของพวกแอ็กบาร์กได้ไหมว่ามันอยู่ไหน DM ก็เลยถามเบฟกลับว่าแล้วคุณอยากจะหาร่องรอยของแอ็กบาร์กยังไงดีครับผมก็เดินตามหารอยเท้าของมันครับคุณตรวจสอบรอยเท้าของแอ็กบาร์กในทุ่งข้าวบาเล่ขณะที่ฝนตกช่วยทอย Survival เป็น Disadvantage หน่อยครับในเกม D&D การทอยเช็คหรือทอยเซฟนั้นสามารถได้ Advantage หรือ Disadvantage ขึ้นอยู่กับสถานการณ์การได้ Advantage นั้นคือการทอย2ทีและเลือกผลลัพธ์ที่ดีที่สุดตรงกันข้ามกันกับ Disadvantage ที่เราทอย2ทีแล้วเลือกผลลัพธ์ที่แย่ที่สุดในกรณีนี้ Brave ทอย Skill Survival Check โดยการทอย 2d20 ได้ 20 กับ 14 และ Brave เนี่ยเขาไม่ได้มี Proficiency สกิลนี้ทำให้แต้มที่เขาทอยได้คือ 14 เมื่อเขาติด Disadvantage หรือก็คือเสียเปรียบนั่นเองแต่ว่า DM เนี่ยกำหนดค่า DC เป็น 12 ดังนั้น Brave จึงสกิลเช็คผ่านนั่นเอง DM ก็เลยบรรยายต่อไปว่า Brave นั้นได้เดินนำทอมเข้าไปในทุ่งข้าวบาเล่ที่สูงเลยหัวของพวกเขาท่ามกลางฝนที่ตกหนัก Braveกวาดสายตาไปรอบๆแล้วเขาก็พบกับสิ่งผิดปกติต้นข้าวบาเล่บางต้นดูหักโค่นเขาเดินไปสำรวจเขาก็พบกับรอยเท้าของสัตว์ชนิดหนึ่งพวกคุณอยากจะทำอย่างไรดีครับข้าอยากจะตรวจสอบดูว่ามันเป็นรอยเท้าของตัวอะไรช่วยทอยเนเจอร์เช็คดูครับเมื่อตัวเพลเยอร์ทอมเนี่ยเห็นดังนั้นเนี่ยก็เลยบอกว่าเดี๋ยวค่าสกิลเนเจอร์นั้นมันขึ้นอยู่กับค่าอินเทลเจนต์ตัวเบรฟนั้นมันเป็นบาร์เบเรียนมันจะต้องมีความฉลาดต่ำมันต้องมีค่าอินต่ำมากแน่ๆเลยดังนั้นเนี่ยเขาจึงอยากจะขอเป็นคนตรวจสอบเองแต่ว่าเบฟบอกว่าเขานั้นมีค่า proficiency ของสกิล natural ทำให้ได้โบนัสบวกไปอีก2เป็นบวก1พอดีเอาละครับมาพูดถึงในเรื่องต่อไปกันนั่นก็คือเรื่องของสกิลในเกมนี้ไม่ใช่สกิลจู่โจมประจำอาชีพเหมือนอย่างเกมออนไลน์ที่เราคุ้นชินกันไอ้สกิลจู่โจมหรืออะไรพวกนั้นเนี่ยเราเรียกกันว่า class feature สกิลในเกมนี้เนี่ยมีเหมือนกันหมดใช้ได้เหมือนกันหมดทุกเผ่าพันธุ์ทุกอาชีพอยู่ที่ว่าใครจะได้โบนัสจากอะไรบ้างเท่านั้นเองสกิลนั้นเป็นการทอยเช็คหรือเซฟในระดับที่ละเอียดขึ้นมาจาก ability ดังนั้นสกิลเนี่ยในเมื่อมันเฉพาะเจาะจงกว่าแล้วทำไมเราถึงไม่ใช้ ability check ไปเลยล่ะคำตอบก็คืออย่างที่1ตัวสกิลเช็คหรือเซฟนั้นได้โบนัสมาจากค่า ability modify โดยตรงดังนั้นเนี่ยในสถานการณ์เดียวกันเนี่ยการใช้ ability check หรือการใช้สกิลเช็คก็มีผลลัพธ์เหมือนกันอย่างที่2ตัวสกิลเนี่ยนอกจากจะมีค่าเท่ากับ ability mod โดยตรงแล้วเนี่ยยังสามารถได้โบนัสเพิ่มเติมจากค่า proficiency ที่ได้มาจากหลายๆสิ่งอีกด้วยดังนั้นโดยปกติแล้วเนี่ยเกม Dungeons and Dragons เวลาคุณจะทำอะไรหรือโดนทำอะไรสักอย่างเนี่ยมันก็มักจะเป็นสกิลเช็คเสมอไม่ได้ใช้ ability ในการเช็คโดยตรงนั่นเองสำหรับค่า proficiency นั้นเราจะได้ค่า modify ของสกิลเนี่ยเพิ่มมาบวก2และแน่นอนว่ายิ่งเรามีค่า proficiency หรือคือค่าความชำนาญในสิ่งนั้นๆเนี่ยสูงเนี่ยมันก็จะบวกมากขึ้นไปเรื่อยๆทุกท่านสามารถดูได้จากตารางนี้เลยนะครับสกิลนั้นมีอะไรบ้างขึ้นกับค่าไหนบ้างและทำอะไรได้บ้างเพื่อความสะดวกผมจะขอแบ่งทำเป็นตารางตามชนิดของค่า ability ที่มันเกี่ยวข้องนะครับในส่วนของความหมายอันไหนที่ผมได้ทำการวงเล็บไว้เนี่ยมันคือส่วนที่ผมเพิ่มเติมให้เป็นการส่วนตัวเพราะผมรู้สึกว่ากฎหลักที่อธิบายมาเนี่ยมันไม่ได้ชัดเจนละเอียดหรือว่าครอบคลุมเพียงพอต่อการเล่นทั้งหมดเพราะอย่างนั้นเนี่ยผมจึงทำการเอาจากประสบการณ์ส่วนตัวมาเขียนแนะนำเพิ่มเติมให้ทุกท่านนะครับเบรฟนั้นได้ตรวจสอบดูรอยเท้าเขานั้นทอยเนเจอร์ได้8บวกกับค่า
Natural Mod อีก 1 เป็น 9 ตัว DM เนี่ยได้กำหนดความยากในใจไว้ที่ 10 ดังนั้นมันจึงไม่ผ่านแต่ก็ใกล้เคียงกันมาก เขาจึงบรรยายว่า Brave นั้นดูแล้วรู้ได้ทันทีว่ามันคือรอยเท้าของ X-Bark ตัวโตเต็มวัยแน่นอน จริงๆแล้วเนี่ยมันยังมีข้อมูลอีกอย่างหนึ่งที่ DM ไม่ได้บอกก็คือรอยเท้าของ X-Bark ตัวนี้เนี่ยมีการลงน้ำหนักที่ไม่เท่ากันบ่งบอกถึงอาการบาดเจ็บทุกท่านจะเห็นว่าจริงๆแล้วการสืบรู้อาการบาดเจ็บต่างๆนั้นที่ถูกต้องเราจะเป็นต้องทอย Medicine Check ตามตารางเหล่านั้นเนี่ยจำเป็นต้องให้เขาทอย Natural Check ก่อนแล้วก็ให้ทอย Medicine Check อีกรอบหนึ่งแต่ก็อย่างที่เห็นว่าผมนั้นประหยัดเวลาในการให้ทอยทีเดียวไปเลยเพราะว่าในการทอยเช็คนั้นเราไม่จำเป็นต้องเช็ครัวๆตามตัวอักษรขนาดนั้นหากจะถามว่าเราควรทำแบบไหนก็คงขึ้นอยู่กับลักษณะของเนื้อเรื่องที่คุณเล่นอยู่หากเป็นแนวสืบสวนเราก็จะให้ผู้เล่นโรเต๋าในทุกรายละเอียดที่ผู้เล่นมองและแน่นอนว่าผู้เล่นก็คงจะไม่ได้รู้สึกรำคาญอะไรเพราะมันเป็นแนวสืบสวนนั่นเองเรามาไปกันต่อนะครับเบรฟและทอมเนี่ยได้เดินตามรอยเท้าไปเรื่อยๆรอยเท้านั้นได้นำพวกคุณไปสู่โรงหน้าขนาดใหญ่แห่งหนึ่งเขาเปิดเข้าไปข้างในเขาพบกับX-Barkที่นอนบาดเจ็บอยู่มันมีแผลขนาดใหญ่บริเวณขาข้างขวาของมันคุณจะสังเกตเห็นว่าตัว DM เนี่ยไม่จำเป็นต้องให้ทอยเช็คในบางสิ่งบางอย่างที่เห็นกันจะหรือเป็นสิ่งที่จำเป็นต้องให้เพลเยอร์รับรู้อยู่แล้วเพื่อดำเนินเนื้อเรื่องต่อเช่นเดียวกับการบรรยายผมเนี่ยให้เขาเดินเข้ามาในโกดังเลยแทนที่จะให้พวกเขาเนี่ยหยุดกันอยู่หน้าโกดังเพื่อเช็คอะไรบางอย่างเนื่องจากเขาเนี่ยทอยเนเจอร์เช็คไม่ผ่านนั่นเองดังนั้นผมจะสรุปให้ดังนี้การทอยเช็คนั้นควรทอยในกรณีที่ 1. การกระทำนั้นมีความยากเพียงพอจนจำเป็นต้องทอย 2. ส่งผลบางอย่างจากการทอยสำเร็จหรือไม่สำเร็จและเราไม่ควรให้เขาทอยในกรณีที่ 1. คือมันสำคัญมากๆและผู้เล่นจะเป็นต้องได้รับรู้ว่าเนื้อเรื่องมันเดินต่อได้และ 2. มันยากหรือไม่สมเหตุสมผลเกินไปไม่ว่าจะทอยได้เท่าไหร่มันก็คงไม่ผ่านแบบนี้ตัว GM สามารถปฏิเสธผู้เล่นได้โดยตรงเลยนะครับเมื่อเบรฟและทอมเดินเข้าไปในโรงนานั่นเอง DM ก็พูดขึ้นมาว่าช่วยทอย Perception Check ด้วยครับกรณีนี้เนี่ย DM เป็นคนเริ่ม Request ให้ผู้เล่นเนี่ยเช็คก่อนเพื่อดูว่าพวกเขาเนี่ยจะได้ข้อมูลอะไรที่เป็นประโยชน์เพิ่มเติมหรือไม่ DM นั้นให้ทำสิ่งที่เรียกว่ากรุ๊ปเช็คการกรุ๊ปเช็คนั้นไม่ได้มีกฎตายตัวว่าจะต้องให้ทอยอะไรยังไงการจะให้ทอยทั้งหมดทุกคนแล้วดูแต้มที่มากที่สุดก็ได้หรือจะให้คนที่มีค่า modify สูงสุดทอยแล้วให้ทอยเป็น advantage ก็ได้หรือว่าบางทีเราไม่ต้องทอยเช็คเลยก็ได้เกมนี้เนี่ยตัวสกิลเช็คพวกนี้เนี่ยเขาจะมีสิ่งที่เรียกว่า passive skill การใช้ passive นั้นคือการประหยัดเวลาถอยนั่นเองโดยเราจะใช้ค่ากึ่งกลางของ 1d20 ซึ่งก็คือ10ตัว Brave นั้นมี Wit Mod เป็น0ทำให้สกิล Perception ของเขาเนี่ยมีค่า Modify เป็น0แต่ว่าเขามี Proficiency ของสกิลนี้ทำให้บวกอีก2ดังนั้นค่า Passive Perception ของ Brave จึงเป็น10บวก0บวก2เท่ากับ12เราจำเป็นต้องเข้าใจก่อนว่าตัว Passive Skill นั้นเราเนี่ยใช้เพื่อประหยัดเวลาในการทอยหากเราเลือกที่จะให้ผู้เล่นทอยเช็คเมื่อผู้เล่นทอยได้ต่ำเนี่ยเขาไม่สามารถเรียกร้องในการใช้ Passive Skill Check แทนได้นะครับที่จริงแล้ว Passive Skill นั้นยังสามารถเอาไปใช้ได้อีกอย่างหนึ่งหากเราต้องการเช่น Brave มีค่า Passive Perception อยู่12ตัว DM สามารถดูได้ว่าเขานั้นมีความสามารถสูงพอที่จะรับรู้อะไรหรือเปล่าหากค่า Passive Perception ของเขานั้นสูงเพียงพอตัว DM ค่อย Request ให้เบฟทอยเช็คนั่นเองอย่างกรณีนี้เบฟทอยเช็คเบฟนั้นทอยได้8ซึ่งน้อยกว่าค่า Passive Perception ของเขาแต่ก็เป็นสิ่งที่เขาต้องยอมรับมันซึ่งในทีนี้เนี่ยมันน้อยเกินไปแล้วก็ถือว่าไม่ผ่านนั่นเองตัว DM นั้นไม่จำเป็นต้องบอกว่าอะไรผ่านหรือไม่ผ่าน DM นั้นก็เลยได้บรรยายต่อไปว่านอกจากคุณเนี่ยเห็น X-Bark ที่นอนหมดแรงอยู่ที่โรงนาคุณยังเห็นถึงวงเวทบางอย่างที่เขียนอยู่ที่พื้นอีกด้วยว่าคุณอยากจะทำอะไรดีครับไม่เห็นดังนั้นเนี่ยทอมยังบอกว่าผมเดินเข้าไปเช็ควงเวทครับว่ามันคือวงเวทไว้ทำอะไรครับถ้าอย่างนั้นคุณอยากจะทอยอะไรดีครับระหว่าง Arcana Religion หรือ Investigation ดีครับในสถานการณ์หนึ่งอย่างนั้นตัว DM หรือ Player เนี่ยสามารถเสนอการทอยเช็คได้หลากหลายตามแต่ชนิดของข้อมูลที่เขาต้องการจะรู้เพราะว่ามันเป็นการมองได้ในหลายแง่มุมนั่นเองอย่างกรณีนี้เนี่ยทอมต้องการเช็คว่าไอ้วงเวทเนี่ยมันทำอะไรได้ซึ่งก็เป็น Arcana Check แต่ว่าเนื่องจากตัว DM เนี่ยมีข้อมูลมุมมองอื่นๆที่อยากจะนำเสนอหรือคิดว่าในกรณีนี้เนี่ยเหมาะสมกว่าจึงได้เสนอไปเป็นทางเลือกจริงๆแล้วจะสังเกตว่ามันจะมีสกิลบางสกิลที่มีคำอธิบายที่กว้างกว่า
สามารถใช้ได้เยอะกว่าอย่าง Perception หรือ Arcana และสกิลอะไรก็ตามที่มันเฉพาะทางมากๆอย่าง Religion หรือ History ดังนั้นหากเราไม่ใช้สกิลที่มีความเฉพาะทางพวกนี้เนี่ยทั้งเกมก็จะมีแต่การทอย Perception หรือสกิลที่มันมีการทอยเช็คกว้างๆดังนั้นหาก DM มีทางเลือกในใจแล้วก็เราควรที่จะให้เพลเยอร์ทอยเช็คในสกิลที่มีค่าความเฉพาะมากกว่าเนื่องจากทอมเนี่ยต้องการจะรู้ว่าวงเวทนี้ทำอะไรได้เขาก็เลยทอยอาคาน่าเขานั้นทอยได้20เกมนี้นั้นมีค่าคิติคอลจากการทอย 1d20 ได้20และคิติคอลเฟลจากการทอยลูกเต๋า 1d20 ได้1หากแต่ในการทอยเช็คนั้นไม่มีการติดคิติคอลแต่พวกเรานั้นก็มักจะให้มันเกิดผลลัพธ์อะไรต่างๆเพิ่มเติมจากการทอยติดคิติคอลหรือคิติคอลเฟลเสมอๆเพื่อความสนุกยังไงล่ะทอมนั้นหลังจากได้เช็คดูก็รู้ว่านี่คือวงเวทเทเลพอร์ตเพื่อที่จะเคลื่อนย้ายผู้ที่เหยียบมันไปยังอีกที่หนึ่งและเนื่องจากเขาทอยได้คริติคอลตัว DM เลยทำการให้ข้อมูลที่ควรได้จากการทอย Investigation เพิ่มเติมเป็นรางวัลเขาเนี่ยได้บรรยายต่อว่าจากสีและกลิ่นของวงเวทนั้นทอมรู้สึกได้ทันทีว่าวงเวทนี้ถูกเขียนขึ้นด้วยเลือดของแอ็กบาร์กจากรอยบนพื้นเขารับรู้ได้ว่ามีร่องรอยการลากบางสิ่งเข้าไปในวงเวทด้วยความไม่ยินยอมพร้อมๆกับที่เขาเจอหยดเลือดของมนุษย์ 2-3 หยดอยู่กลางวงเวทอีกด้วยทอมเมื่อเห็นดังนั้นก็เลยพูดกับเบฟว่าเบฟข้าว่าเจ้าของฟาร์มหรือใครก็ตามคงไม่อยู่ในฟาร์มแล้วแหละดูเหมือนว่าเขาจะต้องการความช่วยเหลือด้วยนะทอมพูดขึ้นพลางชี้ไปที่วงเวทเบฟเห็นดังนั้นก็เลยพูดขึ้นว่างั้นจะรออะไรกันอยู่ล่ะเบฟพูดขึ้นพลางกระโดดเข้าไปที่กลางวงเวททันทีทอมที่มองเห็นวงเวทเปล่งแสงสีแดงและเบฟที่ค่อยๆหายตัวไปกลางอากาศจะทำอย่างไรดีครับทอมถอนหายใจด้วยความปลงและเดินเข้าวงเวทตามไปครับหัวข้อสุดท้ายที่ผมจะพูดก่อนที่จะจบคลิปก็คือเกม Dungeons and Dragons นั้นเป็นปาร์ตี้เกมที่ต้องอาศัยการเล่นด้วยกันและร่วมมือกันเช่นเดียวกันกับตัว DM ก็ไม่ใช่ศัตรูของผู้เล่นดังนั้นก่อนที่พวกเราจะตัดสินใจทำอะไรกันเราจึงควรปรึกษากันก่อนสำหรับเรื่องของ ability และสกิลพร้อมทั้งความรู้พื้นฐานนั้นได้จบลงแล้วสำหรับข้อมูลต่างๆของคลิปนี้ที่เป็นภาษาไทยเนี่ยผมได้ทำการทำเป็นไฟล์ Excel และก็ทิ้งลิงก์ไว้ให้ทุกท่านสามารถดาวน์โหลดไปนั่งดูนั่งอ่านทบทวนได้อยู่ที่คำบรรยายใต้คลิปนะครับติดตามการผจญภัยของพวกเขาได้ต่อในคลิปหน้าในส่วนของการคอมแบทสำหรับวันนี้สวัสดีครับ